ได้คอร์ดแล้วนะครับโอเคก็ครับรอแป๊บหนึ่งเต็มจอLet's talk about age. Let's talk about age ก็คือเขาจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอายุนะครับ Before everyone's gonna look at that and ignore the. So, at what age do men have the most access to the most desired women? ก็เขาจะเป็นการบอกว่าในช่วงอายุไหนผู้ชายจะเข้าถึงผู้หญิงได้มากที่สุดเนี่ย What age? Who put A 18 to 24? All right. Who put B 20? แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงในการถามคำถามเรียน multiple choice ว่าแบบให้ทายว่าแบบในช่วงอายุไหนนะที่ตั้งแต่เช่น18ถึง24ปีนะ5 to 32? 25ถึง32 That's kind of the stumper there. Who put C 33 to 40? ครับหรือว่า33ถึง40 And who put D 41 to 49? หรือว่า40ถึง Did 49 anyone put 50 plus? หรือว่าอายุ That's 50 fine. บวก You never know. 50ก็มี All right, cool. So obviously the answer is C, 33 to 40. I don't know where I found this graph, but this graph is fucking hilarious and I love it. เขาก็บอกว่ากราฟนี้เป็นอะไรที่แบบดูตลกขบขันมากอะไรแบบนี้ซึ่งเขาก็ไม่รู้เขาแปลมาจากไหนเหมือนกันนะ So female access to dick versus male access to poon by age. เป็นกราฟที่ title ของกราฟเนี่ยหมายถึงว่า female access to dick ก็คือการที่ผู้หญิงเนี่ยเข้าถึง dick แล้วก็ versus กับเขาเรียกว่าเปรียบเทียบกับผู้ชายเนี่ยในการเข้าถึง poon นะถ้าเทียบกันตามอายุนะ For anyone that versus แปลว่าอะไรครับอะไรนะ access แปลว่า versus แปลว่าอะไรครับversus ภาษาไทยหมายถึงว่าเขาเรียกว่า versus แปลว่าต่อสู้หรือถ้าเป็นในแบบใน context นี้หมายถึงว่าการเปรียบเทียบอะ versus เปรียบเทียบครับ slang for pussy. I'm not the biggest fan about how kind of surface level this graph is, but it illustrates a good point. ซึ่งเขาว่ากราฟเนี่ยมันเป็นการแสดง average point หรือเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนแบบเป็นค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปในแบบ generally speaking ก็คือเป็นแบบทั่วๆไปนะ So on the x-axis you have age goes from 15 to 49. On the y-axis you have access, 10 being highest access, 0 being ซึ่งถ้าดูกันเป็นกราฟเนี่ยเขาจะบอกว่าในแกน x หรือว่าในแกนแบบ horizontal เนี่ยเป็นแกนที่แสดงอายุตั้งแต่15ถึง49นะและในแกน y หรือว่าแกน vertical ก็จะมีเป็น access ก็คือเป็น10ระดับก็คือนับจาก0ถึง10เขาก็จะเรียงเลเวลเหมือนแบบเป็นสเกลเหมือนสเกลคะแนนนะครับ So for women what you see they call it the slut zone because they have the most access to dick during this age ซึ่งเขาว่าในช่วง slut zone เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นเขาถือว่าในช่วงกราฟที่เป็นเส้นสีแดงหรือว่าเส้นนี้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นช่วงที่ผู้หญิงมีการเข้าถึง dick มากที่สุดนะเป็นช่วงที่แบบอะไรแบบนี้นะ dick ก็คือ penis นะองคชาตอะไรแบบนี้นะครับเขาแปลว่าไงครับยังไงเขาบอกว่าในช่วงที่เป็นเส้นสีแดงที่มันขึ้นสูงๆหรือว่าในช่วงslut zone เนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ผู้หญิงเข้าถึง dick ได้มากที่สุดนะ right เขาได้เขาได้ผู้ชายได้เยอะที่สุดใช่ก็คือมีการเข้าถึงมากที่สุด 15 she's already pretty high she's developed she's looking like a woman already ซึ่งเข้าในช่วง15เนี่ยเป็นช่วงที่มี asset ที่สูงมากเพราะว่าเนื่องจากว่าอายุ15เนี่ยเป็นช่วงอายุที่โตแล้วก็มีการ develop ที่แบบเปลี่ยนไปจนแบบดูเป็นผู้หญิงแบบเป็นแบบ completely แล้วนะหรือว่าแบบสมบูรณ์แล้วguys are attracted to her when she gets to looks like 20 from และต่อจากนี้ก็จะเป็นการดูที่เมื่ออายุกราฟอายุครบ20นะ the age of 20 to 24
That is the peak of her beauty. ซึ่งในช่วงอายุ20-24เนี่ยเป็น peak of her beauty หมายถึงว่าเป็นช่วงที่พีคที่สุดคือเป็นช่วงที่แบบความเป็นที่สุดของความสวยความงามแล้วนะผู้หญิงของผู้หญิงใช่ครับเป็นช่วงที่แบบพีคสุดแล้วคือจะไม่มากกว่านี้แล้วนะ Right? Her skin is perfect. She's young. She's fit. Whatever. Everything. แล้วก็ยังนอกจากนั้นก็คือนอกจากสวยแล้วก็คือมีผิวสวยอายุน้อยแล้วก็ดูเด็กนะแล้วก็ฟิตก็คือเหมือนแบบยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่นะตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่นะครับ20-24ครับที่กราฟมันจะเป็นเส้นตรงข้างบนสุดนะครับ surface level beauty, but that's what we see first off, right? That is the peak of her attractiveness. และนั่นก็คือเป็นจุดที่เรียกว่าจุดพีคของ attractiveness ก็คือเป็นจุดพีคของเขาเรียกว่าเป็นพีคของเขาเรียกว่าความสวยงามนี่เลยนะก็คือเป็นแบบความงามเนี่ยก็คือจะมีพีคแค่เท่านี้มันจะไม่มีมากกว่านี้แล้วนะความสวยงามสูงสุดของเธอใช่ครับ So if you want to date a girl of 20 to 24 and she's a smoke show, odds are she's being flown all around the world. แล้วก็เขาเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนแบบผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่า smoke show คืออะไร smoke show เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบให้อธิบายว่ายากนะอธิบายยากเพราะว่าแบบอะไรเพราะในภาษาไทยเนี่ยการที่อธิบาย smoke show เนี่ยมันแทบแบบไม่มีมันแบบมันเขาเรียกว่ายังไงดีหาคำอธิบายยากพอตัวเหมือนกันนะโอ๊ยแป๊บนึงครับเดี๋ยวส่งให้เลยนี่มีละแป๊บนึงเดี๋ยวส่งให้เลยตอนนี้มันเป็นสแลงครับเดี๋ยวแป๊บนึงสแลงแปลว่าอะไรครับสแลงแปลว่าก็เขาก็จะทับศัพท์ไปเป็นคำว่าคำแสลงก็คือหรือที่เรียกว่าคำแสลงนะก็เป็นหรือว่าเป็นเขาจะชอบเรียกว่าภาษาวัยรุ่นก็คือถ้าเป็นคำว่า an extremely physically attractive individual หมายถึงว่าเป็นที่ดึงดูดแบบสุดๆก็คือ extremely คือสุดๆเป็นที่ดึงดูดแบบสุดๆของแต่ละคนindividual ก็คือเป็นจุดที่แบบณ smoke show นะคือเป็นจุดที่แบบดึงดูดได้สูงสุดแล้วหรือจะเรียกว่า so hot that the smoke coming off ก็คือถ้าเป็นการเปรียบเทียบหมายถึงว่าแบบก็คือแบบมีแบบ hot ก็คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าแบบหน้าดึงดูดจนแบบเปรียบเทียบว่าหลั่นออกมาแบบนั้นนะเขาบอกว่าอะไรนะครับที่พูดมาเมื่อกี้เขาว่าในช่วงอายุ20-24หรือว่าช่วงพีคสุดเนี่ยเป็นช่วง smoke show นั่นเองนะ Rich with money. She's got options to date guys from all walks of life. ซึ่งเขานอกจากนั้นผู้หญิงในช่วงอายุเนี่ยก็ยังจะมีเงินแล้วก็ยังมีออปชั่นหรือว่าตัวเลือกที่หลากหลายในการเลือกที่จะเดทผู้ชายอีกเยอะนะก็คือมีหลายอย่างที่แบบพร้อมเขามีอำนาจเยอะเลยใช่ครับเขาเลือกได้ว่าแบบมีหลายออปชั่นเขาส่งเขามีอะไรนะอำนาจใช่ไหมหรือว่า she have power แปลว่าไงครับแปลว่าอะไร she have power หมายถึงก็คือมีอำนาจหรือว่ามีเขาเรียกว่าถ้าเป็น power ที่นี่หมายถึง power to decision ก็คือหมายถึงว่ามีสามารถเลือกตัดสินใจได้แบบนี้นะมีเขาตอนที่เขายังอยู่สูงที่สุดโอเคใช่ She has ultimate access. But as a guy, and this is a tough thing, right? When I first started แล้วก็มี ultimate access ก็คือ ultimate แปลว่าแบบมากๆสูงสุดก็คือแบบสามารถเข้าถึงได้ทุกอย่าง ultimate แบบเข้าถึงแบบสุดๆเยอะสุดๆก็คือสามารถแบบเข้าถึงผู้ชายอะไรแบบนี้ได้เยอะสุดนะแต่พอมาดูในมุมมองของผู้ชายเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากมันเป็นอะไรที่ tough หน่อยนะ
ผมเห็นสีน้ำเงินในผู้ชายนี่เป็นตังไปเลยเนี่ยอะไร ใช่ เนี่ย ครับ ใช่ไหม Started getting into this stuff, I was 22. I was just graduating college, right? ซึ่งอย่างที่บอกคนที่มาพรีเซนต์ให้ดูเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นคนที่อายุ22นะซึ่งเพิ่ง graduate หรือว่าเรียนจบจาก college จากมหาวิทยาลัยนะครับ And where are you at 22 as a dude? You're way down here. You're like 4.2, 4.3. ซึ่งเขาถ้าเทียบจากกราฟเนี่ยถ้าผู้ชายอายุ22ก็คือจะหมายถึงว่าในระดับ axis เนี่ยจะอยู่ที่ 4.2 หรือว่า 4.3 ไม่เกินนี้ So, you know, the girls your age, you're wondering like, why am I having such a hard time? ซึ่งพอเปรียบเทียบกันแล้วก็จะพบว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบ hard time หรือว่ามันเป็น hard time หมายถึงว่าเป็นเรื่องแบบยากมากเพราะว่าแบบในระดับความต่างกันเนี่ยมันแบบเยอะมากนะที่แบบอีกคนนึงก็สูงแบบระดับ10นะอีกคนนึงก็แบบ4กว่านะ ก็นั่นก็คือก็คือก็หาเราก็รู้กันแล้วว่าทำไมชายหลายคนมันเอาผู้หญิงไม่ได้ใช่ไหมล่ะใช่ฮะนั่นแหละตอนที่อายุน้อยนั่นแหละก็เป็นเพราะกราฟแล้วก็ดูต่อ with these really hot girls. And that's because, you know, as a guy who's 22, what do you have going? You're just out of college, right? You don't ซึ่งเขาถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายที่เพิ่งอายุ22เนี่ยมีอะไรในชีวิตบ้างซึ่งเขาจริงๆแล้วมันก็มีแค่หนึ่งก็คือการจบจาก college หรือว่าการเรียนจบมหาวิทยาลัยเท่านั้นเองนะ don't really know what you're doing with your life. You're not settled. You probably figure แล้วก็ไม่รู้ตัวเองว่ากำลังจะทำอะไรแล้วก็แบบยังไม่ได้ settle หรือว่าแบบตั้งหลักแหล่งหรือว่ามีแบบที่อยู่หรืออะไรที่แบบชัดเจนนะ figuring out like, you know, where you want to live. You're probably guzzling beer, doing keg stands. ซึ่งก็คือนอกจากนั้นก็คือเรียกว่าแบบเมื่อยังไม่รู้ว่า settle ไหนก็คือยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าแบบจะทำงานอะไรแบบไหนนั่นเองนะไม่หาตัวเองเจอเลยตอนอายุ20อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเพราะนั่นแหละ That's the sort of nonsense I was doing. ซึ่งเขาเรียกว่า nonsense หรือว่าเป็นเรื่องแบบดูแบบไร้สาระนะก็คือแบบหาเหตุผลไม่ได้นะ There's a lot of guys who look young in here that are way more advanced, which is awesome. ซึ่งเขาจริงๆแล้วในออดิโทเรียมหรือว่าในห้องประชุมนั้นก็จะมีผู้ชายหลายคนที่เขาเห็นว่าแบบหน้าตาเขาเนี่ยดูแบบแอดวานซ์หรือว่าดูแบบดูมีอะไรมากกว่าเขาจริงอยู่นะดูมีอะไรมากกว่า But you're just on a different track, right? And we're measured, you know, our access to women is not necessarily measured by how we look. ก็คือเขาหมายถึงว่าแบบเขาถือว่ามันเป็นเหมือนคนละอย่างถ้าเราเทียบกันที่ว่าแบบการ access โดยนับจากที่ลุกหรืออะไรแบบเนี้ยนะ Access to women is not necessarily measured by how we look. Looks can play a little bit of a factor, but it's more ซึ่งเขาจริงๆแล้วหน้าตาเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่แบบเกี่ยวกับการเข้าถึง access แบบนี้นะ more measured by เขาบอกว่าผู้หญิงสำคัญหน้าตาสำคัญแบบหน้าตาไม่สำคัญใช่ไหมครับใช่ครับก็คือมันไม่ได้แบบ important นะ overall attractiveness as a man, what we have going for us, right? So it's not until you hit this age of 33. ซึ่งมันจะไม่ใช่เรื่องที่สำคัญแล้วจนกว่าคุณจะอายุ33นะ And I'm 34, and I do so much better now than I did even 2 years ago at 32. ซึ่งเขาเรียกว่าเมื่ออายุ34เนี่ยมันจะเป็นแบบ do better คือแบบเป็นแบบจะได้ดีกว่าเมื่อตอนอายุ32ซะอีกนะ Right? Because when you get to 34, you usually have a career figured out, you have some money in the bank. เพราะเมื่ออายุ34เนี่ยเหตุผลที่มัน asset สูงสุดเพราะว่า1มีงานมีการทำแล้วนะมีเงินในบัญชีนะมีความ wealthy แล้วนะ You've studied, you have a knowledge, you're more confident in your นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีความรู้นะ knowledge แล้วก็เขาเรียกว่านอกจาก knowledge you've แล้ว studied, you have a breadth of knowledge, you're more confident in yourself.
แล้วก็ confident yourself หมายถึงว่าอ๋อแบบมีความมั่นใจตัวเองแล้วแบบรู้ว่าแบบตัวเองมั่นใจในสิ่งไหนนะ Hopefully you're in good shape, right? A guy at 33, you're going to look great. You're not going to look any worse than you looked at 26 or 27. ซึ่งเขาจริงๆแล้วผู้ชายในอายุ33เนี่ยมันก็จะดูดีที่สุดแล้วแหละจะไม่ดูแย่ไปกว่าในเมื่อช่วง26หรือ27แล้วนะ ก็เหมือนว่าเวลาอายุมากเท่าไหร่ร่างกายก็จะดีขึ้นเท่านั้นแบบว่ามันดีขึ้นไปเรื่อยคุณค่าเราจะขึ้นไปเรื่อยๆของผู้ชายเวลาอายุมากแต่เหมือนว่าเห็นกราฟนี่ผู้หญิงนี่อายุมากเท่าไหร่คุณค่าจะลงไปเรื่อยใช่ครับ You're going to look fucking awesome. What's lucky for us is we age a little bit better than women as we get ซึ่งเขาบอกว่าหมายถึงว่าแบบในยุคนั้นเราจะดูแบบ awesome แบบมากๆคือเหมือนแบบดูแบบ awesome แปลว่า good หรือว่าแบบดีมากๆนะซึ่งมันเขาเรียก different ก็คือแตกต่างจากผู้หญิงในช่วงถ้านับในช่วงวัยเดียวกันนะ get older, we still look good. Look at George Clooney, Brad Pitt. Those guys are in their early 50s and they ซึ่งเขาว่ามันเป็นจริงเพราะว่าอย่างเช่นคนที่แบบผู้ชายที่ในอายุ50กว่าเช่นแบรดพิตต์หรือว่าคนที่เขายกตัวอย่างมาเนี่ยก็แบบก็ยังดูดีอยู่นะแบบออซัมมากๆแบบนี้นะก็จอร์จคลูนี่กับแบรดพิตต์ก็คือคนก็ดังนั้นเนี่ยเขามาจากฮอลลีวูดซูเปอร์สตาร์ใช่แล้วเขาก็แบบอย่างที่บอกว่าเขายกตัวอย่างแบบดูยังดูดีอยู่นะแม้ว่าจะอายุมากแล้วก็ตาม look at the sexiest เขาดูเหมือน20อยู่เลย every year. ใช่ When's the last time that guy was under even like 35? I don't know, but I would guess it hasn't happened very often. ซึ่งเขาว่าอะไรแบบซึ่งเขาว่าจริงๆแล้วมันถือว่าเกิดขึ้นได้น้อยนะคือเหมือนแรร์คือแบบนานๆจะเกิดขึ้นทีนะ Right, so we get better with age. What a lot of happens here is there's this marriage zone. So right when you hit 26, 27, we females access, they realize that ซึ่งพอมาถึงจุดที่ในช่วง marriage zone หรือว่าอายุ26ถึง28เนี่ยก็จะแบบเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะ their looks are declining, their biological clock is kicking in, they want to have a family and kids. เขาผู้หญิงเนี่ยเริ่มรู้ตัวแล้วแบบข้อจำกัดหรือว่าแบบ biological คือข้อจำกัดทางชีวภาพเนี่ยของร่างกายเนี่ยเริ่มลดลงละและก็เริ่มอยากสร้างครอบครัวหรืออยากมีลูกนะ assets ก็จะค่อยๆลดลงนะ Kids look to get married, and as a guy, you're finally starting to get some money in the bank, you're starting to feel a little bit more accomplished, like you kind of have the, earth and และในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ชายก็จะเริ่มที่จะแบบมีเงินในแบงก์ก็คือแบบเริ่มมีเงินเก็บสะสมแล้วก็แบบ accomplish ก็คือประสบความสำเร็จแบบ complete ในอะไรแบบเริ่มมี complete อะไรบ้างในชีวิตแล้วนะ under your feet and you get married. And that can be great, but what do we see happen with a lot of marriages? ซึ่งเขาเอาจริงๆแล้วก็เหมือนจะดูดีนะแต่ว่า Guys get a little older, they start getting money in the bank and they're like, God damn, I got all these options. All the secretaries at work are hitting on you. แต่ว่าพอเวลาเปลี่ยนไปเนี่ยผู้ชายก็จะเริ่มมีเงินเยอะขึ้นซึ่งมันก็จะแบบเกิดความไม่แน่นอนคือแบบมันไม่เป็นเหมือนแบบแต่ก่อนแล้วอะที่เป็นแบบอยู่กันดีๆหรือมากันดีๆแบบนี้นะเขาซะที่แบบมี secretary หรือว่าแบบมีเลขาหรืออะไรแบบนี้คือแบบอะไรแบบนี้ออปชันก็จะเยอะขึ้นนะผู้หญิงอยู่ดีๆก็มาจีบอะไรใช่ไหมใช่ฮะก็คือแบบอยู่ๆก็จะมีออปชันขึ้นมาแบบงงๆนะมีตัวเลือกใช่ฮะ That leads to cheating, infidelity, marriages falling apart. ซึ่งผลที่ตามมาคือ cheating หรือว่าการมีชู้นะหรือว่าแบบ marriage falling apart ก็คือการแต่งงานล่มนะก็คือแบบไม่ได้จัดนะก็คือล่มไปเลย And I think this graph has a lot to do with that. So just keep in mind, if you want to have fun, ซึ่งเขาว่ากราฟนี่มันมีอะไรหลายอย่างที่แบบชวนคิดหรือน่าคิดนะแล้วก็แบบมีความแบบตลก
ของมันในตัวด้วย You know, I'm not saying go out there and be a player, but you've got from 33 until 44 where you're at the peak. ซึ่งผู้ชายเนี่ยช่วงพีคจริงๆอยู่ที่34ถึง44นะเนี่ยหรือเรียกว่าเนี่ยอยู่ในช่วง player zone นะ Where you can grab basically whoever you want. ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเป็นการ attract whoever you want หรือว่าเป็นการแบบจะดึงดูดใครก็ได้อะไรแบบนี้ก็คือแบบใครก็ได้นะ So there's no rush. If you're 25 and you're not crushing it yet, there's a reason for that. ซึ่งนี่ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่ใช่ช่วงเวลาที่ต้องเร่งรีบเหมือนแบบถ้าอายุ25แล้วแบบยังไม่ได้รู้สึกรักใครชอบใครมันไม่แปลกอะเพราะด้วยเหตุผลแบบนี้นั่นเองนะแต่ผู้หญิงก็สำคัญนะเพราะว่าคุณค่ามันลงไปเร็วมากลงไปเร็วด้วย แล้วก็เวลาเขาอยู่สูงสุดน่าจะเป็นเวลาที่แบบว่าต้องเอาผู้ชายที่ดีที่สุดดีกว่า เพราะว่ามันโอกาสนี้ไม่มีอีกแล้ว ผู้หญิงมันขึ้นเร็วนะแล้วก็ลงเร็วด้วยมันใช่มันขึ้นเร็วแล้วก็ลงไปแล้วมันก็ไม่ขึ้นอีกทีผู้ชายมันจะขึ้นช้าอย่างเงี้ยเราไม่ต้องรีบแต่ผู้หญิงน่ะผมคิดว่าใช้โอกาสนี้ดีกว่าที่เรายังสาวสวยอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าครับ And it just mostly has to do with your age. It has to do with the fact that you have so much more room to grow as a man. ซึ่งก็นั่นแหละก็คืออย่างที่บอกก็คือเป็นเกี่ยวกับซึ่งสิ่งที่ทั้งหมดมันก็คือเกี่ยวกับอายุก็คือแบบว่าเหมือนแบบก็คือแบบอายุเนี่ยเป็นตัวแบบกำหนดอะไรหลายๆอย่างนะเป็นออปชั่นนะแล้วยังไงครับก็ขออธิบายอีกทีอีกกว่านี้ได้ไหมครับว่าผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยอ๋อก็สรุปเขาเรียกว่าก็คือสรุปจากกราฟนะก็คือสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยหมายถึงว่าเขาจะหมายถึงว่าในช่วงอายุเนี่ยถ้าเราเทียบ access กับอายุกันเนี่ยเราจะพบว่าผู้หญิงเนี่ยจะแบบขึ้นเร็วมากเพราะผู้หญิงเนี่ยก็จะเริ่มแบบมีความเป็นผู้หญิงแล้วแบบ completely เมื่ออายุ15แล้วมันก็จะขึ้นเร็วมากปุ๊บพอถึงณจุดนึงคืออายุ20ถึง24เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ดึงดูดได้สูงสุดแล้วนะซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยพอเรามาดูในของผู้ชายเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นอย่างช้าๆแล้วมันจะไปขึ้นอีกทีเนี่ยที่แบบสูงสุดเลยพีคสุดเลยคือ34ถึง44ซึ่งนั่นถึงเป็นเหตุผลที่เขาจะอธิบายว่าเนี่ยแหละเหตุผลที่ผู้ชายเนี่ยยังแบบถ้าแบบผู้ชายในอายุ20กว่าเนี่ยยังไม่สามารถหาแบบคนที่ชอบหรือคนที่รักได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยผู้หญิงเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ attractive แบบสูงสุดเนี่ยเป็นช่วงที่แบบคือถ้าแบบได้ก็ได้เลยนะในเรื่องของพาร์ทเนอร์หรือว่าคู่ได้ก็ได้เลยแล้วพอมาถึงจุดนึงก็คือจุดที่ตัดกันเนี่ยเป็นแบบ intersection ก็จะเป็น marriage zone ก็คือเป็นช่วงที่แบบเป็นช่วงที่มีการแต่งงานกันแต่ก็ไม่เสมอไปเพราะในอีกมุมนึงอ่ะพอผู้ชายเนี่ยอายุขึ้นไปถึงจุดพีคสุดเมื่อ34ถึง44เนี่ยก็จะเกิดแบบมีออปชันเข้ามามากมายนะเช่นแบบ secretary หรือว่าแบบอีกออปชันนะที่มันจะส่งผลให้เกิดการ cheating หรือว่าการมีชู้เกิดขึ้นหรือว่า marriage fallen down ก็คือหมายถึงว่าแบบงานแต่งงานล่มเพราะแบบจับได้ว่ามี cheating ก่อนอะไรแบบนี้นั่นเองแหละเนี่ยมีแค่นี้ก็อยากจะฝากให้คนแบบว่าคนฟังอะไรนะก็มันก็ไม่เป็นไรก็รอไว้ก่อนนะคำที่ผมจะบอกว่าก็คือก็อยากจะบอกว่าผู้หญิงหัวเราะก่อนผู้หญิงหัวเราะก่อนได้ก่อนผู้ชายหัวเราะที่หลังและมันจะดังกว่าด้วยใช่ไหมครับใช่ครับก็เห็นว่าจะสูงแล้วผู้หญิงจะสูงก่อนและเร็วกว่าเลยเขาได้หัวเราะก่อนแต่ผู้ชายก็เดี๋ยวได้หัวเราะที่หลังเพราะว่าก็เหมือนได้คิดเลยก็เลยได้คิดเลยว่าเวลาผู้ชายผมก็เห็นว่าผู้ชายหลายคนนะไม่ได้แบบไม่ได้น่าดึงดูดตอนหนุ่มๆอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆก็อายุ30 45 35อะไรเงี้ยหรือว่า45
30ด้วยกัน35เนี่ยก็ยังแล้วมีอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงแบบจีบอะไรอย่างนี้ก็ มันก็ได้ยินเรื่องอย่างนี้มาด้วยว่าอยู่ดีๆก็แต่ว่ามีผู้หญิงมาสนใจอะไรเงี้ย แต่ตอนหนุ่มไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรเงี้ย นะ เนี่ยครับพี่เอก็เสร็จฮะก็ปิดวิดีโอ โอเค